คนใหญ่หน่อยพามาชมเห็ดแครอทจ้ะเห็ดแครอทพอท่านเด็ดทำความสะอาดเก็บมาแล้วสิออกลักษณะนี้บ่เป็นหยังเด้อจ้ะเห็ดแครอทของเสียบจ้ะทุกคนแครอทอันนี้จะเป็นเห็ดมันปูจ้ะมันปูแครอทดอกน้อยๆจ้ะเก็บไม่ๆนะงามจ้ะเก็บมาโดนสิออกสีแบบนี้จ้ะก็เป็นหยังเด้อค่ะเสียบคือเก่าจ้ะทุกคนเนี่ยค่ะเห็ดแครอทจ้า